ฟิวพี่ว่าเล่นหยุดน้ำเถอะสปินน่าจะไม่รุ่งว่ะได้พี่ผมไม่รุ่งแน่เลยนั่นแหละเฮียครับผมอยากได้ลอกหยดน้ำอะครับเมื่อกี้ได้ยินอะไรใครคือลุงอ่ะลอกชิมาโน่ครับผมชอบลอกชิมาโน่ชอบลอกชิมิโน่ใช่ครับอ้าวแล้วลุงคือใครไม่รู้งบเท่าไหร่2ครับ20,000 2,000ครับผมโอ้ยดูเหรอนี่ครับนี่ชิมิโน่แบดไลท์ครับผมนี่เปิดให้ดูเลยฟ้าบตัวนี้นะครับเป็นตัวที่เริ่มต้นของชิมิโน่เลยนะครับตัวนี้แบริ่งไม่มีเลยแต่ความแข็งแรงบอกเลยว่าชิมิโน่แบบเต็มร้อยนะครับตัวนี้ลื่นๆดูนะครับดูความลื่นซะก่อนให้ดูอีกทีตึงปีอะตัวเนี้ยแล้วก็หน่วงเป็นแม่เหล็กนะครับรอบ7นะครับเบรก5 กิโลโอเคไหมครับผมอ่ะขอบคุณครับ